สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Listening Hub วันนี้เราจะมาฝึกฟังภาษาไทยในระดับ Intermediate ผ่านเรื่องสั้นที่มีชื่อว่าแมวนำโชคค่ะโดยเราจะเล่าเรื่องนี้ด้วยจังหวะที่เป็นธรรมชาติออกเสียงอย่างชัดเจนมีช่วงหยุดสั้นๆระหว่างประโยคและเมื่อคุณดูจนจบ คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่มากกว่า 40 คำ พร้อมเกร็ดความรู้เรื่องการใช้ภาษาไทยในชีวิตจริงค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ You're listening to Thai Listening Hub, your home for real Thai listening. ในมหาวิทยาลัยรัฐบาลแห่งหนึ่ง ที่นี่มีพื้นที่กว้างขวาง มีนักศึกษาอยู่มากมาย ที่มุมเล็กๆของตึกเรียนอันเงียบสงบ มีแมวสีเทาลายสลิดตัวหนึ่งกำลังนอนอย่างสบายใจ แมวตัวนี้อาศัยอยู่ที่ตึกเรียนของคณะบัญชี มีแม่บ้านคอยให้อาหารมันทุกวัน มันเลยไม่ไปไหน แม้มันจะชอบเดินไปเที่ยวทั่วมหาวิทยาลัย แต่สุดท้ายก็จะกลับมานอนที่เดิมทุกวัน แมวตัวนี้มีชื่อที่นักศึกษาตั้งให้ว่านำโชค นำโชคมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหลายปีแล้ว ไม่มีใครรู้ว่านำโชคมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะเมื่อเข้ามาเรียนทุกคนก็เห็นนำโชคอยู่ที่นี่แล้ว มีข่าวลือเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับนำโชคที่นักศึกษาทุกคนรู้กัน นั่นคือถ้าก่อนสอบใครได้เจอนำโชคโดยบังเอิญ คนคนนั้นจะสอบผ่าน แม้จะเป็นเรื่องที่รุ่นพี่เล่าต่อๆกันมา แต่ทุกคนก็เชื่อเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง ทำให้ในช่วงใกล้สอบ บางคนที่เดินเจอนำโชคโดยบังเอิญ ก็ดีใจถึงขั้นร้องไห้ออกมา ทั้งที่สิ่งที่นำโชคทำก็มีเพียงแค่การปรากฏตัวให้เห็นเท่านั้น และแล้วช่วงสอบก็กลับมาอีกครั้ง ช่วงนี้มหาวิทยาลัยจะมีคนเยอะมาก เพราะนักศึกษาออกมาสอบและอ่านหนังสือ บ่ายวันหนึ่งขณะที่นำโชคกำลังนอนอาบแดดอยู่หลังตึกเรียนตัวเดียวเงียบๆ มันก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เป็นเสียงคนเดินไปเดินมา พร้อมเสียงบ่นเป็นระยะระยะ โอ้ยไม่อยากสอบตกเลย ถ้าเจอนำโชคก็ดีสิ ถึงนำโชคจะเป็นแมว แต่ก็พอจะจำชื่อที่ทุกคนเรียกตัวเองได้ มันลุกขึ้นยืดตัวก่อนจะค่อยๆเดินไปตามเสียงนั้น ที่มานั่งหินอ่อนใต้ต้นไม้ต้นใหญ่หน้าตึกเรียน มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังเดินวนไปวนมา ท่าทางของเขาดูสับสนและตื่นตระหนก บางครั้งเขาก็หยุดเดินแล้วถอนหายใจแรง
บางครั้งเขาก็ลงไปนั่งบนม้านั่งแล้วลุกขึ้นมาใหม่ บางครั้งเขาก็หยิบหนังสือขึ้นมาเปิดอ่าน2-3หน้าแล้วโยนหนังสือทิ้งไปอ่านตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะเด็กหนุ่มโอดครวญนำโชคนั่งมองเด็กหนุ่มเสียสติตรงหน้าเงียบๆก่อนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างมันทำตาโตย่อตัวแล้วกระโดดออกไปในทันที ทำยังไงดีนะ เอ๊ะ ระหว่างที่เด็กหนุ่มกำลังกลุ้มใจ เขาก็เห็นว่ามีแมวลายสลิดตัวหนึ่งที่แสนคุ้นตา นั่งอยู่ข้างๆเท้าของเขา นำโชค เด็กหนุ่มทั้งตกใจและตื่นเต้น เขาเรียกชื่อนำโชค แต่ว่ามันก็ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองเขา มาให้โชคผมใช่ไหม เด็กหนุ่มพูด ที่จริงแล้วเด็กหนุ่มคนนี้เป็นนักศึกษาปีสุดท้าย วันนี้เขาจะต้องสอบวิชาสุดท้าย ถ้าสอบไม่ผ่านจะไม่ได้เรียนจบพร้อมเพื่อน เขาอ่านหนังสือมาทั้งคืน แม้จะแน่ใจว่าอ่านทุกอย่างมาครบแล้ว เขาก็อดกังวลไม่ได้ เลยเป็นเหตุให้มานั่งเครียดก่อนเวลาสอบแบบนี้ แต่ว่าก็น่าแปลก เพราะพอเขาเห็นนำโชค ความตื่นเต้นก็กลับหายไป เขายื่นมือออกไปลูบหัวมันช้าๆ สัมผัสของขนนุ่มๆ ทำให้จิตใจผ่อนคลายลงทันที ขอบคุณที่มาหาผมนะ เด็กหนุ่มพูดกับนำโชค วันนี้ต้องโชคดีแน่ๆ เขายิ้มแล้วมองนาฬิกา เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ และพูดว่า ผมทำได้แน่นอน ไปสอบแล้วนะครับ ก่อนจะหยิบกระเป๋าแล้วเดินจากไป นำโชคยังคงอยู่ที่เดิม มันมองรองเท้าผ้าใบสีขาวที่มีลวดลายรูปแมงมุมสีดำ ค่อยๆเดินจากมันไป ก่อนจะกระโดดขึ้นไปบนม้านั่ง แล้วนอนต่อแบบไม่คิดอะไร มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อสักครู่ มันได้กลายเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของใครคนหนึ่งไปแล้ว แม้ในใจของนำโชคจะยังคิดถึงแมงมุมสีดำบนรองเท้าเมื่อสักครู่นี้อยู่บ้าง แต่มันก็รู้สึกง่วงมากกว่า จึงนอนหลับอย่างสงบสุขบนม้านั่งตัวนั้นต่อไป เหมือนกับว่าเมื่อสักครู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผ่านไป1 เดือน ที่คณะบัญชีก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง หอบอาหารแมวถุงใหญ่มาหลายถุง เขาเดินตรงไปหาแม่บ้าน แล้วบอกว่า เขาซื้อมาให้นำโชค และยังมีขนมมาฝากแม่บ้านอีกด้วย
แม่บ้านรับมาอย่างดีใจก่อนจะถามว่าเรียนอยู่ปีไหนลูกเด็กหนุ่มยิ้มหน้าบานก่อนตอบเสียงดังว่าผมเรียนจบแล้วครับในมหาวิทยาลัยรัฐบาลแห่งนี้ได้เริ่มปีการศึกษาใหม่แล้ว มีนักศึกษาเข้าใหม่เดินไปมามากมาย ที่คณะบัญชีมีนักศึกษาปีหนึ่งกำลังจับกลุ่มคุยกัน พวกเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับแมวลายสลิดตัวหนึ่ง ชื่อว่านำโชค ที่อาศัยอยู่แถวนี้ ว่ากันว่าถ้าก่อนสอบใครได้เจอนำโชคโดยบังเอิญ คนคนนั้นก็จะสอบผ่าน ไม่มีใครรู้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหม เพราะคนที่เล่าต่อๆกันมา ก็มีเพียงรุ่นพี่ของพวกเขา ที่เรียนจบกันไปแล้วเท่านั้น จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องแมวนำโชค เรามาดูคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้กันค่ะ มหาวิทยาลัย นักศึกษา คณะ รุ่นพี่ พื้นที่ กว้างขวาง เงียบสงบ อาศัย ข่าวลือ โชค เชื่อ จริงจัง บังเอิญ ปรากฏ ช่วง ระหว่าง สับสน ตื่นตระหนก กลุ้มใจ กังวล คุ้นตา สังเกต โอดครวน ผ่อนคลาย สัมผัส จิตใจ กำลังใจ สงบสุข หอบ หินอ่อน ลวดลาย แน่ใจ ร่าง สูตร ลูก เงย ยืด แมงมุม ฝาก ท่าทางเกร็ดความรู้ในวันนี้เราจะพามารู้จักกับการใช้คำว่านักศึกษาค่ะปกติแล้วคนไทยมักจะเรียกคนที่กำลังเรียนในโรงเรียนเช่นโรงเรียนประถมหรือโรงเรียนมัธยมว่านักเรียนแต่ถ้าจะเรียกคนที่กำลังเรียนในมหาวิทยาลัยจะเปลี่ยนเป็นคำว่านักศึกษาแทนค่ะ นอกจากนี้ยังมีคำที่ใช้เรียกคนที่กำลังเรียนในมหาวิทยาลัยอีกคำหนึ่งนั่นก็คือคำว่านิสิตค่ะคำว่านิสิตมีรากมาจากภาษาบาลีหมายถึงผู้ที่ไปเล่าเรียนวิชาในสำนักและพักอาศัยอยู่ในสำนักนั้นซึ่งมหาวิทยาลัยของประเทศไทยยุคแรกผู้เรียนมักจะพักอาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัย ดังนั้นจึงใช้คำว่านิสิตในการเรียกผู้เรียนค่ะ ต่อมาเมื่อประเทศไทยเริ่มมีมหาวิทยาลัยที่ผู้เรียนสามารถไปกลับบ้านได้ ไม่จำเป็นต้องพักอาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัยเท่านั้น มหาวิทยาลัยในยุคหลังจึงใช้คำว่า นักศึกษา ที่หมายถึงผู้ที่ศึกษาแทนการใช้คำว่านิสิตนั่นเองค่ะ
แม้ปัจจุบันรูปแบบการเรียนในมหาวิทยาลัยไทยเกือบทุกแห่งจะปรับเปลี่ยนใหม่เป็นการเรียนแบบไปกลับบ้านตามความสมัครใจแต่มหาวิทยาลัยไทยเก่าแก่หลายแห่งก็ยังคงใช้คำว่านิสิตเพื่อเรียกผู้เรียนมาจนถึงปัจจุบันนี้เพื่อคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมของมหาวิทยาลัยไว้ค่ะ สรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นคำว่านิสิตหรือนักศึกษาในปัจจุบันต่างก็มีความหมายเหมือนกันคือผู้ที่กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเพียงแค่มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งเลือกใช้คำแตกต่างกันเท่านั้นเองค่ะ หวังว่าจะชอบบทเรียนในวันนี้นะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่อง Thai Listening Hub เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ